คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวโดยมีสปอนเซอร์เป็น Longines นะครับแต่แน่นอนทั้งเนื้อหาและความคิดเห็นนะยังเป็นสไตล์ของช่องเราเหมือนเดิมสวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับวันนี้เรากลับมาสู่โหมดการรีวิวนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนาฬิกาที่ผมจะรีวิวในวันนี้เป็นนาฬิกาอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเพื่อนๆที่ดูคลิปรีวิวของผมหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็จะรู้ว่าแบรนด์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์โปรดของผมเลยด้วยความที่เป็นแบรนด์ที่มีนาฬิกาในราคาระดับที่เราสามารถจับต้องได้รวมถึงชื่อชั้นและคุณภาพของตัวนาฬิกาเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าเทียบกันในนาฬิการะดับเรทราคาระดับเนี่ยเขาเป็นตัวเลือกที่ไม่เป็นสองรองใครเลยล่ะแบรนด์ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือ Longines นะครับโดยเฉพาะเจ้ารุ่นเนี่ยคือรุ่น Hydro Conquest เนี่ยเป็นรุ่นที่สร้างชื่อให้กับ Longines มากๆอะไรที่ทำให้ผมคิดว่าเจ้า Hydro Conquest เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ไม่เป็นสองรองใครเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆที่ดูจบแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้ยไม่เห็นด้วยเลยมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่าหรือว่าเพื่อนๆดูจบแล้วก็คิดว่าจริงนะเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจมากๆอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับโดยปกติก่อนที่เราจะลงลึกไปในรายละเอียดของตัวนาฬิกาเนี่ยผมจะเล่าประวัติความเป็นมาของแบรนด์ก่อนด้วยความที่นาฬิกาเนี่ยนอกจากคุณภาพการผลิตแล้วเนี่ยชื่อชั้นของแบรนด์เนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจเป็นอย่างมากความเฮอริเทจประวัติความเป็นมาก็เลยมีผลต่อการตัดสินใจในการpull the trigger หรือซื้อนาฬิการุ่นนั้นๆนะครับผมก็เลยมักจะเล่าประวัติความเป็นมาหรือว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ฟังก่อนแต่ด้วยความที่ประวัติความเป็นมาเนี่ยผมเคยเล่าไว้แล้วในการรีวิวนาฬิกา Longines เดือนที่แล้วนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็กดย้อนกลับไปดูได้ในคลิปนั้นเนี่ยผมเล่าไว้ละเอียดเลยผมเกริ่นให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า Longines เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1832 หรือ 189 ปีที่แล้วนะครับนานขนาดไหนก็คือเขาเป็นแบรนด์เก่าแก่ลำดับที่ 4 ของโลกถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือเขาเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมาก่อนปาเต็กฟิลิปที่เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อว่ามีประวัติความเป็นมาอันยาวนานด้วยซ้ำหรือถ้าเทียบกับ Rolex เนี่ย Longines ก่อตั้งก่อน Rolex เกือบ100 ปีนะครับในยุคที่ Longines รุ่งเรืองเนี่ย Rolex ยังเป็นวุ้นอยู่อย่างที่ผมเคยเล่าไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ Longines เป็นแบรนด์สินค้าแบรนด์แรกของโลกเลยก็ว่าได้ที่จดลิขสิทธิ์โลโก้ของแบรนด์นะครับเพื่อมาแก้ปัญหาที่นาฬิกาของเขาเนี่ยเริ่มถูกก๊อปปี้ซึ่งนาฬิกาเนี่ยเป็นสินค้าประเภทแรกๆของโลกนะครับที่มีปัญหาการก๊อปปี้มีมาเป็นร้อยปีตอนนี้ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมคนถึงให้ความสำคัญหรือว่าให้คุณค่ากับแบรนด์นี้เป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนนะผมได้ยินมาว่าประเทศจีนเนี่ยนิยม Longines เป็นอย่างมากเพราะว่าถ้าพูดถึงเฉพาะชื่อชั้นของแบรนด์เนี่ย Longines เนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะมาอยู่ใน Swatch Group เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่มีชื่อชั้นไม่แพ้โอเมก้าเลยล่ะและนี่ก็คงเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ Longines เนี่ยปัจจุบันเนี่ยกลับมาครองความยิ่งใหญ่ครองส่วนแบ่งของตลาดเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกหลายปีติดต่อกันแล้วนะครับอย่างปีเนี่ยในปี 2021 เนี่ย Longines ครองยอดขายเป็นอันดับ 3 ของโลกเป็นรอง Rolex กับโอเมก้าแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้านับเป็นจำนวนเรือนที่ขายได้เนี่ย Longines เป็นอันดับ 1 ของโลกนะครับคือขายนาฬิกานับจำนวนเรือนได้มากที่สุดในโลกอันนี้คือนับเฉพาะนาฬิกา Swiss Luxury นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะบอกว่าโอ้ยเฮ้ยไม่จริงหรอกนาฬิการาคาไม่แพงถูกๆ1,000-2,000หรือว่าพวกสมาร์ทวอทเนี่ยขายได้เยอะกว่านี้อีกอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าข้อมูล Market Share ที่ผมบอกเนี่ยคือข้อมูล Market Share ของนาฬิกาหรูจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าพูดถึงนาฬิกาหรูเนี่ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์คืออันดับ 1 ของโลกไม่มีคู่แข่งอยู่แล้วโอเคผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้กลิ่นอายหรือว่าความรู้สึกสัมผัสได้ถึงความเฮอริเทจของแบรนด์แล้วนะครับเรามาลงลึกถึงรายละเอียดของตัวนาฬิการุ่นนี้กันเจ้านาฬิการุ่นเนี้ยมีชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการว่า Longines Hydro Conquest Reference Number L3.781.3.06.7เรือนเนี้ยมาในตัวเรือนแบบ2กษัตริย์นะครับคือต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยตัวเรือน2กษัตริย์เนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตมากๆโดยเฉพาะ Heuer หรือว่า Rolex ที่เป็น2กษัตริย์เนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตมากๆจนถึงในยุคช่วงต้นๆของปี 2000 เนี่ยความนิยมของนาฬิกา2กษัตริย์ก็เริ่มถดถอยลงไปนะครับความรู้สึกของผมในตอนนั้นนะก่อนหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่านาฬิกา2กษัตริย์เนี่ยรู้สึกโอ้ยมันดูแก่มันดูเป็นเสีย
แต่ระยะหลังๆเนี่ยความรู้สึกของผมก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับโดยเฉพาะหลังจากผมมาให้ความสนใจหรือศึกษาเรื่องการแต่งตัวมากขึ้นเนี่ยก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีทองเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญกับการแต่งตัวของเราเหมือนกันนะโดยเฉพาะสำหรับผมเนี่ยที่มีนาฬิกาไว้ mix and match กับชุดที่เราจะใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องการนาฬิกาที่มีสีทองเพื่อมา mix and match โดยเฉพาะผมเป็นคนที่มีสีผิวออกไปในทางโทนวอร์มนิดๆเนี่ยก็เลยทำให้เวลาเราใส่อ็อกเซสซอรี่ที่เป็นสีทองเนี่ยมันจะดูขึ้นดูสวยแล้วเท่าที่ผมดูเนี่ยตอนนี้เทรนด์ในการเลือกนาฬิกาสีทองหรือว่าสีเงินเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าถ้าเป็นเรือนสีทองรู้สึกแก่แต่ปัจจุบันถ้าเป็นฝรั่งนะโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกอย่างนั้นและเขาจะเลือกนาฬิกาให้ mix and match กับเสื้อผ้าหรือสีผิวของตัวเองนะครับก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยผู้ผลิตนาฬิกาพยายามออกนาฬิกาที่มีสีสันมากขึ้นและอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ผมคิดว่าคนหันมานิยมนาฬิกาที่มีสีทองมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีในการผลิตสีทองเนี่ยมันดีขึ้นนะครับอย่างเจ้าเรือนเนี่ยเป็นการทำสีทองด้วยระบบ PVD code ซึ่งครั้งแรกที่ผมเห็นน่ะผมต้องรีบพลิกขึ้นมาดูเลยนะครับว่าตกลงเขาใช้วัสดุที่เป็น Solid Gold จริงๆเหรอเนี่ยเพราะว่าเจ้าสีทองที่อยู่บนเรือนเนี่ยไม่ต่างจากนาฬิกาที่เป็น Solid Gold เลยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่ผมชอบนาฬิกาเรือนนี้มากๆนะครับเรือนเนี่ยมาในขนาดตัวเรือน41มิลนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูหูสายถึงหูสายมีขนาด51มิลลิเมตรนะครับมีความกว้างของหูสายอยู่ที่21มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกสายเนี่ยก็ต้องซื้อสายที่ขนาด21มิลลิเมตรมาใส่มีความหนา 11.9 มิลลิเมตรซึ่งก็ถือว่าเป็นความหนาในระดับที่กำลังดีสำหรับนาฬิกาดำน้ำนะครับกันน้ำได้300เมตรใช้เม็ดมะยมแบบขันเกลียวหรือว่าสกรูดาวคราวขอบบีเซลจะเป็นแบบ unidirectional นะครับหรือว่าหมุนได้ทิศทางเดียวตามแบบฉบับของนาฬิกาดำน้ำมีความละเอียด120คลิกความแน่นหนาของขอบบีเซลในการหมุนเนี่ยก็จะมีความแน่นหนาไม่มีเพลเลยละและก็แน่นอนนะครับจุดเด่นของ Hydro Conquest โมเดลหลังๆเนี่ยคือเขาให้ bezel insert หรือว่าขอบหน้าปัดเนี่ยเป็นแบบเซรามิกซึ่งข้อดีก็คือจะมีอายุการใช้งานและความทนทานต่อรอยขีดข่วนมากกว่าขอบสแตนเลสทำสีหรือที่เราเรียกว่าขอบฟิล์มเนี่ยเยอะเลยล่ะแล้วก็แน่นอนนะครับให้กระจกหน้าปัดเป็นแบบแซฟไฟร์คริสตัลกันรอยขีดข่วนและที่สำคัญกระจกรุ่นเนี่ยมีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนทั้งด้านในและด้านนอกนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในหลายคลิปนะครับนาฬิกาที่ผมเลือกเนี่ยผมชอบนาฬิกาที่มีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนเพราะว่ามันทำให้เราเห็นหน้าปัดชัดขึ้นมากแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่ทันสมัยใหม่ให้ฝาหลังเป็นแบบขันเกลียวปิดทึบมีการตีตาวิงเอาเวอร์กราสที่เป็นโลโก้ของลองจินดูสวยงามนะครับเรือนนี้ให้กลไก Caliber L888 จริงๆก็คือเครื่อง Modify ETA 2892ซึ่งเป็นเครื่องระดับพรีเมียมของกลุ่ม Swatch Group นะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องระดับเดียวกับเทียบเท่า Omega จุดเด่นที่สำคัญของเจ้าเครื่องรุ่นนี้ก็คือเขาใช้ซิลิคอนบาลานซ์สปริงนะครับซึ่งก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยมีความต้านทานต่อสนามแม่เหล็กเพิ่มขึ้นมากความต้านทานของสนามแม่เหล็กสำคัญยังไงคือด้วยความที่ยุคปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆของเราเนี่ยมักจะมีสนามแม่เหล็กอยู่อย่างเช่นลำโพงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็เลยทำให้ถ้าเราวางนาฬิกาในแหล่งที่มีสนามแม่เหล็กมากๆบางครั้งเนี่ยถ้ามันมากพอมันจะทำให้นาฬิกาเดินเพี้ยนเพราะอย่างที่เรารู้นะครับกลไกในนาฬิกาของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโลหะแต่ถ้ามันแค่เดินเพี้ยนชั่วครั้งชั่วคราวพอเราเอาออกห่างแล้วมันก็หายเนี่ยไม่มีปัญหาแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งถ้าเราวางไว้นานพออาจจะทำให้เจ้าบาลานซ์สปริงที่เดิมเนี่ยมักจะทำจากโลหะเนี่ยมันเกิดการเหนี่ยวนำมันจนกลายเป็นแม่เหล็กด้วยตัวเองแล้วเจ้าขดบาลานซ์สปริงเนี่ยเกิดติดกันทำให้ไม่สามารถแกว่งได้เต็มที่เหมือนเดิมนึกภาพไม่ง่ายนะครับขดบาลานซ์สปริงของเราเนี่ยจะมีความยาวระดับหนึ่งแล้วเป็นวงไว้ใช่ไหมครับถ้าบางส่วนมันติดกันเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนขดบาลานซ์สปริงของเราสั้นลงพอมันสั้นลงเนี่ยระยะการเหวี่ยงมันก็น้อยลงก็ทำให้นาฬิกาของเราเดินเร็วขึ้นนี่แหละก็ทำให้ผู้ผลิตนาฬิกาเนี่ยพยายามคิดค้นวัสดุที่ทนต่อสนามแม่เหล็กให้ได้มากขึ้นซึ่งสมัยก่อนนะนาฬิกาที่มีซิลิคอนบาลานซ์สปริงเนี่ยมักจะอยู่ในนาฬิการะดับเป็นแสนหรือหลายแสนบาทขึ้นไปซึ่งปัจจุบันก็นับว่าเป็นเรื่องโชคดีของเรานะครับที่เรามีนาฬิกาที่มีฟังก์ชันแบบดีๆอย่างเงี้ยในราคาที่ระดับจับต้องได้เรือนนี้สำรองพลังงานได้72ชั่วโมงนะครับเดินเครื่องด้วยความถี่ 25,200 ครั้งต่อชั่วโมงซึ่งจะแตกต่างจากเครื่อง ETA 2892ที่เดินด้วยความถี่ 28,800 ครั้งตามฉบับนิยมและก็แน่นอนนะครับเป็นเครื่องกลไกระบบออโตเมติกโอเคเราพลิกกลับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ
เรือนเนี่ยใช้การแสดงเวลาแบบ3เข็มคือมีเข็มวินาทีเข็มนาทีและเข็มชั่วโมงให้เข็มและหลักชั่วโมงเป็นสีทองรับกับตัวเรือนที่เป็นสี2กษัตริย์ทั้งเข็มชั่วโมงนาทีและวินาทีเนี่ยมีการแต้มสารเรืองแสงไว้ทำให้มองเห็นชัดเจนในที่มืดแน่นอนล่ะด้วยความที่เขาเป็นนาฬิกาดำน้ำเรื่องการมองเห็นในที่มืดเนี่ยจึงเป็นฟังก์ชันสำคัญโดยใช้สารเรืองแสงแบบซูเปอร์ลูมิโนวาที่เป็นสีฟ้านะครับดูทันสมัยสวยงามรวมถึงหลักชั่วโมงนะครับหลักชั่วโมงเนี่ยก็ให้ซูเปอร์ลูมิโนวาเวลาเราออกกลางแดดแล้วเข้ามาในที่ร่มเนี่ยเราจะเห็นเต้าลูมิโนวาเป็นสีฟ้าดูสวยงามเลยล่ะจุดเด่นอีกอย่างของซีรีส์ไฮโดรคอนเครสเนี่ยก็คือเขาจะให้หลักชั่วโมงที่12 9และ6เป็นแบบตัวเลขอาราบิกผมชอบที่เจ้าตัวเลขอาราบิกเนี่ยเขาก็มีการเคลือบสารเรืองแสงไว้ด้วยจุดเด่นอีกอย่างของเจ้าซีรีส์เนี่ยก็คือว่าเขาให้เข็มชั่วโมงเนี่ยปลายเข็มเป็นแบบสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดทั้งเข็มชั่วโมงและเข็มนาทีเนี่ยมีการเล่นเหลี่ยมสันจับกับแสงและดูสวยงามความเนี๊ยบของงานหน้าปัดเนี่ยก็แน่นอนว่าตามมาตรฐานของลองจินส์เลยก็คือว่าถ้าเราเอาลูปมาส่องดูเราจะเห็นเลยว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยเนี๊ยบแทบจะไม่มีฝุ่นหรือตำหนิอะไรเลยบริเวณหน้าปัดที่ตำแหน่ง12นาฬิกาเนี่ยจะมีการสกรีนยี่ห้อลองจินสีขาวไว้ถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้ Wing Hourglass เป็นแบบแอปพลายหนุนขึ้นมาเรือนนี้ให้โลโก้สีทองนะครับรับกับความเป็น2กษัตริย์ที่ตำแหน่ง6นาฬิกาเนี่ยจะมีการสกรีนคำว่าออโตเมติกและถัดลงมาก็จะเป็นบอกระดับกันน้ำที่300เมตรไว้บนหน้าปัดที่ตำแหน่ง3นาฬิกาจะมีการเจาะช่องหน้าต่างแสดงวันที่ไว้นะครับใช้การแสดงวันที่สีดำบนพื้นขาวให้พื้นหน้าปัดเป็นสีเขียวนะครับดูเผินๆที่แรกผมคิดว่าเป็นสีเทาแต่จริงๆแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับแต่เป็นสีเขียวคนละเฉดกับขอบหน้าปัดนะครับซึ่งผมเห็นครั้งแรกอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ว่าพอดูไปดูมาก็สวยดีนะการที่เขาใช้สีคนละเฉดกันเนี่ยมาบวกกับความเงาของขอบเซรามิกเนี่ยก็เลยทำให้ตัวขอบเซรามิกเนี่ยดูโดดเด่นสวยงามตัวขอบเซรามิกก็จะมีการแกะสลักตัวเลขบอก10 20 30 40 50นาทีไว้นะครับแล้วก็มีลูมพิบที่ตำแหน่ง12นาฬิกาตามมาตรฐานนาฬิกาดำน้ำและมีการแกะสลักสเกลนาทีไว้นะครับจนถึงนาทีที่15เขาให้ทั้งขอบเบเซลแล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็นแบบสีทองเยลโลโกนะครับก็เลยทำให้มันตัดกับสีเขียวดูสวยงามผมชอบนะครับดูครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชินตานะครับแต่พอดูไปดูมาเนี่ยเริ่มชอบมันสวยฮะให้คาวกาดเป็นแบบสามเหลี่ยมตามแบบฉบับของนาฬิกาไฮโดรคอนเควสเลยสิ่งที่ผมชอบมากๆอีกจุดหนึ่งก็คือเรือนเนี่ยเขาให้ตัวเรือนเป็นแบบปัดด้านทั้งเรือนนะครับพอมันมาตัดกับขอบหน้าปัดแบบเซรามิกที่มันจะเงาแวบเนี่ยมันทำให้มันดูตัดกันสวยงามและที่สำคัญบริเวณที่เป็นสีทองเนี่ยเขาก็ให้เป็นแบบลายปัดด้านด้วยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าความสวยงามของเขาเนี่ยไม่ต่างอะไรกับนาฬิกาที่เป็นโซลิดโกลเลยด้านข้างของตัวเรือนเนี่ยเขาจะให้ลายปัดด้านซึ่งลายปัดด้านแบบนี้เป็นลายปัดด้านที่ผมชอบมากผมอธิบายไม่ถูกนะครับเพื่อนๆดูจากในรูปเอาเลยว่าเนี่ยลายปัดด้านของเขาเนี่ยจะดูละเอียดกว่าจะดูแบบสวยงามกว่าลายปัดด้านทั่วๆไปการเก็บงานรายละเอียดของตัวเรือนเนี๊ยบสมกับเป็นนาฬิกาหรูในราคาที่จับต้องได้คุ้มค่าต่อการใช้งานเรียกได้ว่าในนาฬิการาคาระดับเนี่ยลองจิ้นไม่เป็น2รองใครเผลอๆจะดูเหลื่อมๆเขาสักนิดด้วยซ้ำก็เลยทำให้ผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงเป็นนาฬิกาที่ฮิตมากๆพอพลิกกลับมาดูฝั่งเม็ดมะยมนะครับที่เป็นสีทองนะครับเขาปัดด้านและที่สำคัญนะครับเขามีการตีตาโลโก้ Wing Hourglass ไว้เป็นแบบปัดเงาสีทองซึ่งมันทำให้ดูตัดกับพื้นที่เป็นด้านแล้วดูโดดเด่นสวยงามเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ผมชอบมากๆเรเน่มากับสายเหล็กนะครับให้สายสีทองสลับกับสตีลปัดด้านทั้งหมดด้านข้างของสายเนี่ยจะเป็นการปัดเงานะครับเป็นดีเทลที่ดูสวยงามความเนียบของสายเนี่ยก็ตามมาตรฐานของลองจินส์นะครับไม่มีอะไรที่ต้องติติงกันให้ตัวล็อกสายเป็นแบบ different class นะครับมีการแกะสลักบอกระดับกันน้ำที่300เมตรไว้บนตัวล็อกสายนะครับส่วนตัวดับเบิลล็อกเนี่ยก็จะมีการแกะสลักโลโก้ Wing Hourglass ไว้ด้วยข้อดีของสายรุ่นนี้ก็คือว่าเขามี Micro Adjustment ให้3รูนะครับเราสามารถปรับระดับละเอียดได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขามี Extension สูตรหรือว่าเวลาเราใส่ชุดดำน้ำเนี่ยเราสามารถขยายตัว Extension ออกมาเพื่อใส่กับชุดดำน้ำได้เลยโอเคผมว่าก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับสเปคเรามาดู pros and cons หรือว่าข้อดีกับข้อเสียกันนะครับเรามาเริ่มที่ข้อดีกันก่อนนะครับข้อดีอย่างแรกที่ผมชอบมากๆก็คือสีทองของเรือนเนี่ยใช้สีทองแบบ PVD coat ที่
ดูแล้วเนี่ยมันไม่แตกต่างจากทองแบบ solid gold เลยก็เลยทำให้เราไม่รู้สึกตะกิดตะขวงใจในการใช้งานเลยและที่สำคัญอายุการใช้งานของทองแบบ PVD เนี่ยมันยาวนานกว่าทองแบบทองชุบหรือ gold plate เนี่ยเยอะมากๆผมไม่เคยได้ยินใครคอมเพลนเกี่ยวกับการเคลือบทองแบบ PVD เลยจุดเด่นข้อที่2ของเรือเนี่ยซึ่งเคยเป็นจุดเด่นของซีรีส์นี้นะคือเขาให้ขอบหน้าปัด bezel insert เป็นแบบเซรามิกนะครับซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นจุดขายของเขาเลยคือถ้าเทียบกับนาฬิกายุคก่อนๆที่เป็นแบบขอบฟิล์มเนี่ยเขาจะมีความทนทานต่อรอยขีดข่วนมากและที่สำคัญมีอายุการใช้งานยาวนานกว่ามากๆจุดเด่นข้อที่3ที่ผมชอบก็คือเขาให้เครื่องเป็นแบบ Modify EDA 2892หรือเครื่อง L888 ที่ให้พลังงานสำรองได้ถึง72ชั่วโมงนะครับ72ชั่วโมงเนี่ยก็คือหมายความว่าถ้าเราใส่ทุกวันในวันทำงานเนี่ยเราวางไว้เสาร์อาทิตย์วันจันทร์เรามาใส่ต่อเนี่ยนาฬิกาจะไม่หยุดเดินเลยและอีกจุดหนึ่งที่ผมเคยมองข้ามไปนะครับการที่พลังงานสำรองเขายาวนานขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้เขาสามารถรักษาความเที่ยงตรงได้ดีกว่าปกตินะครับเพราะว่าปัญหาที่สำคัญของนาฬิการะบบกลไกนี่ก็คือว่าเวลาเขาลานอ่อนเนี่ยเขาจะมีการเดินผิดเพี้ยนไปเพราะฉะนั้นการที่เขามีลานยาวนานขึ้นเนี่ยก็ทำให้โอกาสที่ลานเขาจะอ่อนก็น้อยลงจุดเด่นข้อต่อมาก็ต่อเนื่องกันนะครับก็คือเครื่องรุ่นเนี่ยให้ซิลิคอนบาลานซ์สปริงนะครับก็เลยทำให้เขามีความทนทานต่อสนามแม่เหล็กก็เลยทำให้เราสามารถใช้งานได้ในหลายสถานการณ์มากขึ้นเราไม่ต้องระวังอะไรมากนักจุดเด่นข้อที่5ก็คือราคานะครับถ้าเราเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เนี่ยลองจินเนี่ยเป็นอะไรที่เด่นมากๆแทบทุกรุ่นนะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นเนี่ยหรือยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับเจ้า Hydro Conquest รุ่นเนี่ยมีราคาตั้งอยู่ที่ 66,300 บาทพอหันกลับไปดูคู่แข่งที่มีสเปคใกล้เคียงกันหรือบางครั้งสเปคต่ำกว่าด้วยซ้ำเราจะเห็นได้ว่าเขามีราคาขายที่ดีมากๆนะครับอย่างเช่น Oris Aquis เนี่ยเขามีราคาตั้งแพงกว่านี้อีกพอสมควรตรงจุดนี้ก็ทำให้ผมไม่แปลกใจเลยนะครับที่ Longines เป็นนาฬิกาที่ขายดีมากๆเพราะว่าฝีมือการผลิตระดับนี้คุณภาพระดับเนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆจุดเด่นข้อที่6นะครับก็คือรุ่นเนี้ยให้กระจกที่มีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนแล้วเพื่อนๆที่ติดตามการรีวิวผมมาตลอดเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบกระจกเคลือบสารกันแสงสะท้อนมากนะครับแต่ตรงเนี้ยบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับผมเคยดูรีวิวของฝรั่งบางคนเขาบอกว่าคุณสมบัติที่สำคัญของกระจกซัฟไฟร์คริสตัลเนี่ยคือกันรอยขีดข่วนแต่เราเอาโค้ดเคลือบสารกันแสงสะท้อนเนี่ยไปเคลือบทับไว้ซึ่งโค้ดนี่เองมันสามารถเกิดริ้วรอยได้ซึ่งบางคนเขาไม่ชอบนะครับส่วนตัวผมชอบเพราะว่าถึงแม้มันจะสามารถเกิดริ้วรอยได้แต่ว่ามันก็เกิดได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันก็ไม่ได้มองเห็นชัดเหมือนกับที่กระจกเป็นรอยจริงๆโอเคพูดถึงข้อดีแล้วนะครับมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างข้อเสียข้อแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะนับเป็นข้อเสียดีหรือเปล่าก็คือว่าเขาไม่ได้ให้ทองเป็นแบบ solid gold ซึ่งก็แน่นอนแหละถ้าทองเป็นแบบ solid gold เนี่ยมันจะดีมีคุณค่ากว่านี้มากคือมันจะดีมากๆถ้าเขาขายในราคาระดับ 60,000 บาทแล้วให้เป็น solid gold แต่ก็แน่นอนนะครับถ้าเขาให้วัสดุเป็น solid gold เขาไม่มีทางขายราคาระดับนี้ได้อย่างเช่น Rolex นะที่ให้นาฬิกาเป็นแบบ solid gold ทั้งหมดนาฬิกา Solid Gold ของเขาก็เป็นราคาระดับหลายแสนถึงล้านบาทเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าไม่รู้ว่าจะนับเป็นข้อเสียได้หรือเปล่าจริงๆอาจจะต้องนับเป็นข้อดีด้วยซ้ำเพราะว่าทำให้เราสามารถใช้นาฬิกาที่มีฟีลเป็นแบบ Solid Gold แต่ว่าราคาที่จับต้องได้ข้อเสียข้อที่2สำหรับผมเนี่ยก็คือตัวล็อกสายนะครับรุ่นเนี้ยยังให้ตัวล็อกสายเป็นแบบเหล็กพับอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูถูกลงไปสักนิดนึงแต่ก็ว่ากันไม่ได้นะครับเพราะด้วยราคาระดับเนี้ยผมก็เข้าใจแหละคุณภาพตัวเรือนอะไรทั้งหมดเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเขาหมดต้นทุนไปมากแล้วข้อเสียข้อที่3ก็อีกนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นข้อเสียหรือเปล่าก็คือว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบนาฬิกาที่ให้ฝาหลังแบบ exhibition case back ก็คือว่าโชว์เครื่องเพราะว่าเราสามารถดูได้ว่าเครื่องสภาพเป็นยังไงโดยเฉพาะเวลามันเก่าๆไปหรือว่าเราซื้อมือ2เนี่ยเราดูได้เลยว่าเครื่องมันเยินมาหรือเปล่าแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัวนะครับผมไม่ชอบเพื่อนๆอาจจะชอบก็ได้ฝาหลังทึบที่เขาให้เนี่ยก็เป็นฝาหลังทึบแกะสลักที่สวยงามนะครับดูแน่นหนาดูมีราคาดูแพงเลยล่ะโอเคผมว่าก็หมดแล้วนะครับสำหรับข้อเสียจริงๆเขาเป็นนาฬิกาที่หาข้อเสียค่อนข้างยากนะผมก็พยายามหาข้อเสียสิ่งที่ผมไม่ชอบเนี่ยมาเล่าให้ฟังจริงๆแล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบเพื่อนๆอาจจะชอบก็ได้นะครับโอเคเรามาถึงบทสรุปนะครับเจ้า Longines Hydro Conquest เรือนเนี่ยผมให้ 8.5 เต็ม 10จริงๆก็ไม่ใช่แค่เฉพาะเรือนเนี่ยนะครับเจ้า Hydro Conquest Generation เนี่ยผมว่าเขาเป็นนาฬิกาที่ถ้าเพื่อนๆชอบดีไซน์รูปร่างหน้าตาชอบนาฬิกาลักษณะเนี่ยซื้อไปแล้วไม่น่าจะผิดหวัง
อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบเนี้ยคอนเทนต์ที่มีความตรงไปตรงมาเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับก่อนไปผมฝากข้อมูลไว้เลยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆชอบมาคอมเมนต์ถามว่านาฬิกายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ซื้อที่ไหนได้สำหรับ Longines นะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อทาง Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะครับเพื่อนๆลองเซิร์ชดูจะเห็นตัวแทนขายอย่างเป็นทางการซื้อได้เลยนะครับของแท้แน่นอนขณะนี้เป็นเวลา 10:49 นาที 27 วินาทีขอบคุณครับ